Monday วันจันทร์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัส Thursday วันพฤหัส Friday วันศุกร์ Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ Saturday วันเสาร์ Sunday วันอาทิตย์ Sunday วันอาทิตย์ Colors สี Colors สี White สีขาว White สีขาว Black สีดำ Black สีดำ Blue สีฟ้า Blue สีฟ้า Red สีแดง Red สีแดง Yellow สีเหลือง Yellow สีเหลือง Green สีเขียว Green สีเขียว I ค่อย I ค่อย You เจ้า You เจ้า We พวกเฮา We พวกเฮา They พวกเขา They พวกเขา Doctor ท่านหมอ Doctor ท่านหมอ Teacher นายครู Teacher นายครู Student นักเรียน Student นักเรียน Restaurant ห้านอาหาร Restaurant ห้านอาหาร Market ตลาด Market ตลาด Hotel โรงแรม Hotel โรงแรม School โรงเรียน School โรงเรียน Hospital โรงหมอ Hospital โรงหมอ Train Station สถานีรถไฟ Train Station สถานีรถไฟ Airport สนามบิน Airport สนามบิน Bank ธนาคาร Bank ธนาคาร Park สวน Park สวน Bus stop บอนถารถเมล์ Bus stop บอนถารถเมล์ Ticket ปี้ Ticket ปี้ Road หนทาง Road หนทาง Family ครอบครัว Family ครอบครัว Man ผู้ชาย Man ผู้ชาย Woman ผู้หญิง
woman ผู้หญิง children เด็กน้อย children เด็กน้อย parents พ่อแม่ parents พ่อแม่ father พ่อ father พ่อ mother แม่ mother แม่ friend หมู่เพื่อน friend หมู่เพื่อน head หัว head หัว face หน้า face หน้า hand มือ hand มือ leg ขา leg ขา house เฮือน house เฮือน bedroom ห้องนอน bedroom ห้องนอน bathroom ห้องน้ำ bathroom ห้องน้ำ table โต๊ะ table โต๊ะ TV โทรทัศน์ TV โทรทัศน์ computer คอมพิวเตอร์ computer คอมพิวเตอร์ telephone โทรศัพท์ telephone โทรศัพท์ pork สิ้นหมู pork สิ้นหมู chicken สิ้นไก่ chicken สิ้นไก่ beef สิ้นงัว beef สิ้นงัว shrimp กุ้ง shrimp กุ้ง fish ปลา fish ปลา egg ไข่ egg ไข่ food อาหาร food อาหาร breakfast อาหารเจ้า breakfast อาหารเจ้า lunch อาหารเที่ยง lunch อาหารเที่ยง dinner อาหารแลง dinner อาหารแลง water น้ water ำ น้ ice ำ น้ำก้อน ice น้ำก้อน ice cream กะแลม ice cream กะแลม milk นม milk นม coffee กาแฟ coffee กาแฟ hot ฮ้อน hot ฮ้อน cold เย็น cold เย็น small ขนาดน้อย small ขนาดน้อย large ขนาดใหญ่ large ขนาดใหญ่ glass จอก glass
จอก sugar น้ำตาล sugar น้ำตาล salt เกลือ salt เกลือ delicious แซ่บ delicious แซ่บ fruit หมากไหม้ fruit หมากไหม้ apple แอปเปิ้ล apple แอปเปิ้ล strawberry สตรอเบอรี่ strawberry สตรอเบอรี่ banana หมากกล้วย banana หมากกล้วย orange หมากเกี้ยง orange หมากเกี้ยง vegetables ผัก vegetables ผัก carrot หัวกาโลด carrot หัวกาโลด tomato หมากเล่น tomato หมากเล่น potato มันฝรั่ง potato มันฝรั่ง cucumber หมากแตง cucumber หมากแตง onion ผักบัวหัวใหญ่ onion ผักบัวหัวใหญ่ hello สบายดี hello สบายดี thank you ขอบใจ thank you ขอบใจ sorry ขอโทษ sorry ขอโทษ yes แมน yes แมน no บอ no บอ what แมนหยัง what แมนหยัง when เมื่อใด when เมื่อใด where อยู่ไส where อยู่ไส how แนวใด how แนวใด how much เท่าใด how much เท่าใด why เป็นหยัง why เป็นหยัง who ไผ who ไผ good ดี good ดี good night ฝันดี good night ฝันดี see you แล้วพบกัน see you แล้วพบกัน morning ตอนเจ้า morning ตอนเจ้า afternoon ตอนสวย afternoon ตอนสวย evening ตอนแลง evening ตอนแลง today มื้อนี้ today มื้อนี้ yesterday มื้อบาน yesterday มื้อบาน tomorrow มื้ออื่น tomorrow มื้ออื่น time
เวลา time, เวลา hour, ชั่วโมง hour, ชั่วโมง now, เดี๋ยวนี้ now, เดี๋ยวนี้ month, เดือน month, เดือน year, ปี year, ปี dog, หมา dog, หมา cat, แมว cat, แมว bird, นก bird, นก horse, ม้า horse, ม้า insect, แมงไม้ insect, แมงไม้ tree, ต้นไม้ tree, ต้นไม้ flower, ดอกไม้ flower, ดอกไม้ rice, ข้าว rice, ข้าว bean, หมากทั่ว bean, หมากทั่ว happy, มีความจุก happy, มีความจุก hungry, หิวข้าว hungry, หิวข้าว thirsty, หิวน้ thirsty, ำ หิวน้ tired, ำ เมื่อย tired, เมื่อย sleepy, เหงานอน sleepy, เหงานอน sad, โศกเศร้า sad, โศกเศร้า and, และ and, และ but, แต่ว่า but, แต่ว่า because, เพราะว่า because, เพราะว่า